สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องอรวรรณนานาค่ะวันนี้นะคะจะมาสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติกลายนี้ค่ะขนาดของกระเป๋าใบนี้นะคะก็อยู่ที่22คูณ13สูง24เซนติเมตรค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะก็จะเป็นการต่อยอดจากคลิปที่แล้วค่ะถ้าใครยังไม่ดูก็ไปเปิดดูคลิปที่แล้วก่อนนะคะแล้วค่อยมาทำลายนี้ค่ะเราต้องสานกระเป๋าให้ได้ลายนี้กันก่อนนะคะแล้วก็จะมาต่อยอดด้วยการขัดลายค่ะสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีเส้นพลาสติกชุดที่1เป็นเส้นขนาด6มิลลิเมตรสีชมพูอ่อนจำนวน21เส้นความยาวอยู่ที่85เซนติเมตรค่ะเส้นพลาสติกชุดที่2เป็นเส้นขนาด6มิลลิเมตรประกอบด้วยเส้นสีชมพูเข้มและสีชมพูอ่อนสีละ28เส้นความยาวอยู่ที่45เซนติเมตรค่ะสายกระเป๋าจากคลิปที่แล้วค่ะคลิปนี้เราจะมายึดสายกระเป๋าด้วยการตอกหมุดนะคะหมุดตอกสายกระเป๋าหัวหมุดขนาด8มิลลิเมตรขาหมุดยาว10มิลลิเมตรจำนวน8คู่ค่ะเหล็กเจาะรูขนาด3มิลลิเมตรเหล็กครอบตอกหมุดเบอร์8เขียงรองเจาะรูหัวแร้งบัดกรีกระดาษกาวกิ๊บหนีบผ้าค้อนและกรรไกรค่ะวิธีการทำอันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่1สอดเข้าไปใต้ช่องขนาด12มิลลิเมตรตามแนวนอนแบบนี้นะคะสอดไปจนรอบตัวกระเป๋าเลยค่ะเส้นชุดที่1ก็ให้ทำแบบเดียวกันนี้หมดทุกเส้นเลยนะคะทำเส้นชุดที่1ครบหมดทุกเส้นแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเส้นชุดที่2นะคะเราจะนำเส้นชุดที่2สอดเข้าไปใต้เส้นขนาด6มิลลิเมตรตามแนวเฉียงแบบนี้ค่ะเราจะทำสลับกันนะคะระหว่างสีชมพูเข้มและสีชมพูอ่อนสีละ1เส้นค่ะ
ทำรอบที่1เสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะรอบที่2ให้สอดเข้าไปใต้เส้นขนาด6มิลลิเมตรตามแนวเฉียงด้านนี้ค่ะสีชมพูเข้มสอดเข้าไปตรงจุดเดียวกันเลยนะคะทำสลับกันค่ะระหว่างสีชมพูเข้มและสีชมพูอ่อนสีละ1เส้นนะคะทำเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมากำหนดจุดที่เราจะเจาะรูเพื่อตอกหมุดใส่สายกระเป๋าค่ะโดยให้นับจากเส้นด้านข้างเข้ามาจำนวน4เส้นนะคะวัดจากขอบปากกระเป๋าลงมา 0.5 เซนติเมตรค่ะระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะทำเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยค่ะตัวกระเป๋าเราจะใช้หัวแรงบัดกรีในการเจาะรูนะคะเพื่อป้องกันการแตกของเส้นค่ะสายกระเป๋าก็เป็นสายเดิมจากคลิปที่แล้วนะคะจุดที่เราจะเจาะรูให้วัดจากขอบสายยางนะคะเข้ามา 0.5 เซนติเมตรค่ะระยะห่างระหว่างรูก็อยู่ที่2เซนติเมตรนะคะสายกระเป๋าเราจะใช้เหล็กเจาะรูในการเจาะนะคะโดยวางไปตรงที่เรากำหนดไว้ค่ะแล้วก็ใช้ค้อนตอกเลยนะคะแล้วก็นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ให้นำขาหมุดใส่เข้าไปตรงรูที่เราเจาะไว้บนตัวกระเป๋าเลยค่ะให้นำหัวหมุดมาวางประกบด้านบนนะคะแล้วก็ครอบตอกหมุดเลยค่ะ เ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเราในวันนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมยังไงก็ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ